สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับสยามนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวพระนะครับพระพญาเต่าเรือนนะครับของหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นพระที่ผมเก็บก็จะเรียกว่าเก็บสะสมก็ได้นะครับผมบูชามานะครับคือก่อนอื่นก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมก็ไม่ใช่เซียนพระนะครับผมก็เป็นเรียกว่าลูกศิษย์ลูกหาก็ได้นะครับก็คือชอบศรัทธาเกี่ยวกับพุทธคุณของหลวงปู่หลิวนะครับผมก็ได้เช่าบูชามาครับก็หลายรุ่นอยู่นะครับหลายรุ่นแต่ว่ารายละเอียดจะมากส่วนใหญ่อะไรผมก็จะรู้ได้คร่าวๆนะครับก็จะมีพระหลักๆอยู่ไม่กี่องค์นะส่วนใหญ่ก็เป็นพระย่อยๆก็คือตอนนี้พระหลักๆก็คือราคาค่อนข้างจะสูงขึ้นนะครับเล่นกันในวงการก็นี่นะครับองค์แรกที่ผมเช่ามานะฮะตรงนี้ก็เอาขึ้นคออยู่ใส่คออยู่นะครับก็องค์นี้นะครับนี่ครับองค์นี้โอเคองค์นี้จะเป็นสร้างโบสถ์วัดไร่แตงทองนะครับปี 2535 นะครับนี่ครับสร้างโบสถ์วัดไร่แตงทองนะครับปี 35 ครับองค์นี้ผมได้มาก็เลี่ยมทองใส่ขึ้นคออยู่นะครับองค์นี้ตอนที่ผมเช่ามาก็ราคาก็ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับเฉียดหมื่นนะฮะครับหรือที่ในวงการพระเขาเรียกว่ารุ่นนี้นะครับรุ่นรวยไม่หยุดนะครับรวยไม่หยุดเป็นสร้างโบสถ์วัดไร่แตงทองนะครับองค์นี้ก็สวยอยู่ครับองค์นี้สวยอยู่ก็คือประวัติความเป็นมายังไงผมก็ไม่ได้ทราบแน่ชัดอะไรมากมายนะครับก็แค่ความศรัทธานะครับศรัทธาในพุทธคุณก็เช่ามาองค์นี้สร้างโบสถ์วัดไร่แตงทองปี 35หรือรุ่นรวยไม่หยุดนะครับรุ่นแรกนะครับรุ่นนี้แล้วก็จะมาชมนี่นะครับจำนวนที่ผมมีอยู่นะก็ถ้าจะมากลั่นที่ก็รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นปลดหนี้ปี 40นะครับปลดหนี้ปี 40ปลดหนี้ปี 36นั้นผมไม่มีนะครับคือราคาจะสูงมากครับปลดหนี้ปี 36ราคาจะสูงมากก็คือตอนนี้เล่นกันก็สวยๆก็โหน่าจะมี 20,000 อัพไม่มีกระตังเช่าแล้วก็ได้แค่ปีนี้ครับปลดหนี้ปี 40ปลดหนี้ 40นะครับบล็อกอะไรหน้าอันนี้ผมก็ไม่แน่ชัดนี่ครับปลดหนี้ 40พระหลักๆที่ผมมีอยู่ตอนนี้องค์นี้ก็มหาลาภนะครับมหาลาภนี่ก็วัดไร่แตงทองนะครับมหาลาภก็คือที่เช่ามาก็คือเราชอบจริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้ครับก็คือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็มาขอเช่าแบ่งไปแล้วก็แบ่งปันกันไปนะครับเป็นก็หลายรุ่นตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าสัวของหลวงปู่หลิวนะครับหลวงปู่หลิวปนันโกท่านก็มีชื่อเสียงในด้านพุทธคุณทำมาค้าขายนะครับนี่นะที่ผมเช่ามานี่พระแท้ทั้งนั้นนะครับคือเช่ามาจากพวกเซียนพระอะไรที่เขาเล่นกันก็คือไม่มีพระเกอะไรมีเจ้าสัวครับเจ้าสัวครับท่านทำมากี่องค์เราก็ผมไม่แน่ชัดนะฮะอันนี้ก็
ก็จะเป็นเนื้อเงินนี่ครับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินด้านหลังก็จะมีตัวย่ออักษรครับรตทนะครับก็รตทเนี่ยเราจะเรียกกันหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นไร่แตงทองก็ได้นะครับย่อมาจากไร่แตงทองหรือที่เขาที่บรรดาที่เล่นพระกันเขาจะเรียกว่ารวยเต็มที่อันนี้ประมาณนั้นอันนี้เนื้อเงินนะครับมีคราบน้ำทองนิดๆนะครับองค์นี้ได้มายังไม่ได้เลี่ยมทองนะครับคือซีนเอาไว้เฉยๆซีนไว้ครับแล้วอันนี้หลักๆอันนี้ที่มีอยู่อันนี้ก็เป็นครับรุ่น3รวยรวยนะครับรุ่น3รวยนี่ครับ3รวยจะมีชื่อ3รวยนี่นะครับด้านหน้าและด้านหลังโอเคครับ3รวยรุ่น3รวยเสร็จแล้วอันนี้ผมก็จะมี2องค์เป็นอย่างนี้นะครับ2องค์นี่นะครับเป็นลงยาครับลงยากับทองแดงจะเป็นรุ่นเสา5อธิบดีเมตตามหาลาภนี่ครับ2องค์เป็นเสา5นะครับเสา5ก็จะมีเสา5รุ่นอธิบดีเมตตามหาลาภนะครับวันนี้ปลุกเสกปี40น่าจะปลุกเสกวาระเดียวกันกับปลดหนี้เนี่ยนะปลดหนี้40เนี่ยครับเห็นพี่เขาบอกที่ผมชอบมาว่าปลุกเสกวาระเดียวกันเนี่ยนะปลุกเสกวาระเดียวกันโอ้ดีเยอะนะครับนี่นะครับส่วนนี้ก็จะเฮงแสนเฮงอันนี้ทำมาค้าขายติดตัวได้นะครับก็รุ่นนี้ก็นิยมเฮงแสนเฮงก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะจะมี2วอล์กนะฮะ2วอล์กแต่ที่ผมมีเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงเขาจะมีนวะอะไรพวกนี้เยอะเนี่ยครับจริงๆนะองค์ไอ้รุ่นนี้ผมเช่ามาหลายองค์แล้วผมก็แบ่งให้พี่ๆน้องๆเขาใช้นะครับเป็นเฮงแสนเฮงทำมาค้าขายนะครับมันพกติดตัวนะครับเฮงแสนเฮงเสร็จส่วนตัวนี้อันนี้นะครับเป็นอันนี้จะเป็นรุ่นสร้างโบสถ์วัดหนองอ้อนี่ครับสร้างโบสถ์วัดหนองอ้อปี40นะรุ่นนี้ปี40รุ่นนี้ก็นิยมกันอยู่องค์เล็กก็ทัดรัดเรานี่นะครับองค์เล็กจะองค์เล็กกว่ารุ่นนี้หน่อยครับรุ่นนี้ก็นี่ครับก็หรือเขาเรียกกันว่ารุ่นรวยไม่หยุด2ที่เขาเรียกกันรวยไม่หยุด2อันนี้ก็จะมีนี่นะครับเป็นกระไหลทองนะครับเป็นกระไหลทองที่2นี่ครับเป็นกระไหลทองสวยงานสวยนะครับตัวนี้นี่ตัวนี้จะเป็นพระเสา5มหาเศรษฐีเสา5มหาเศรษฐีนะครับนี่เป็นเสา5พระเสา5นี่แล้วก็มียันนะอุดปืนอะไรประมาณนี้นะครับพระเสา5มหาเศรษฐีเนี่ยเสา5มหาเศรษฐีครับอันนี้เสมานั่งเต่าเสมาขี่เต่าเขาเรียกกันนี่เสมาขี่เต่าแล้วก็รวบๆหน่อยครับอันนี้เป็นกิ่งพระกิ่งจะมีอันนี้เนื้อละวะนะฮะกิ่งเรียกทรัพย์นะครับในเนี้ยคือจะมีกิ่งเวลาเขย่ามันจะดังกิ๊กๆๆเป็นกิ่งเรียกทรัพย์กับกิ่งเรียกทรัพย์เป็นเนื้อละวะองค์นี้ก็ได้มาก็สภาพค่อนข้างนี้ได้มาอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเปิดโลกครับเปิดโลกใบสาเกองค์นี้ก็ทำมาค้าขายนะครับพกติดตัวไว้ดีนะครับคือเนี่ยครับส่วนองค์นี้นี่นะครับองค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณกับหลวงปู่หลิวนะครับปลุกเสกร่วมกันนะครับองค์นี้เป็นรวมพุทธคุณนะครับรวมพุทธคุณองค์นี้เป็นเนื้อนวะนับโคตรเงิน
ค้ดเงินนะครับนวะโค้ดเงินองค์นี้จะเป็นหลวงปู่หลิวกับหลวงพ่อคูณร่วมกันปลุกเสกนะครับในปี 40 นะครับองค์นี้เนื้อนวะถ้ามีวงเดือนเนี่ยก็ราคาก็ค่อนข้างสูงเล่นกันราคาสูงอยู่นะครับคือเนี่ยช่วงนี้ราคาสูงนะเพราะว่าพระหลักๆคนเขาเก็บกันเยอะคือออกมาไม่ค่อยก็พอมีติดไม้ติดมืออยู่นะครับพี่น้องก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมดูคือบอกก่อนผมไม่ได้เรียนพระนะครับไม่ใช่เช่าพระเล่นพระขายพระซื้อพระขายเราชอบเช่าศรัทธาก็เช่ามาเก็บไว้นะครับเพื่อนๆก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับอันนี้จะเป็นบูรณะสนามจันทร์นะครับบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ก็จะเป็นมี2 องค์เนี่ยนะครับอันนี้เป็นทองแดงแต่องค์นี้จะเป็นลงยานะครับทองแดงลงยาก็นี่นะครับถ้าคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับช่องสยามก็ต้องมือใหม่นะครับผมคือผมไม่ใช่เป็นเซียนพระบอกก่อนนะครับคือไม่ได้มารีวิวเพื่อที่จะขายพระหรือว่าจะรับเช่าพระมาแชร์ให้เพื่อนๆชมนะครับผมว่าเป็นอย่างนี้นะครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าผมก็จะมาลงเป็นคลิปของหลวงพ่อรุ่งนะครับพระรุ่นหลวงพ่อรุ่งอันนี้ผมก็ศรัทธานะครับศรัทธาในพุทธคุณของท่านนะครับหลวงพ่อรุ่งผมก็จะมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกันในคลิปต่อไปนะครับ